วัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้มาพบพอกับบ้านเหลืองอีกแล้วครับผมกับช่องร้อนต่อชาแนลเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องมื้อนี้บ้านเหลืองมีเมนูทะเลแซ่บๆมาฝากพี่น้องครับผมนั่นก็คือหมึกหนึ่งมะนาวครับพ่อแม่พี่น้องครับผมเบิ่งเนี่ยตัวบกเป่งๆเลยครับผมตัวบกแง่เลยบ้านเหลืองอะไรทำการราดน้ำจิ้มไปแล้วครับผมวันนี้ปลาแก้มเขาก็มีไม้เมียนอีสานครับผมไม้เมียนอีสานครับสลัดครับผักสลัดแล้วก็ต้นหอมผักซีครับผมมาพี่น้องพี่อยู่ตั้งประเทศนอกประเทศในประเทศทุกคนครับมากินน้ำเบาเหลืองครับผมมากินหมึกหนึ่งมะนาวน้ำเบาเหลืองครับผมบอกไปน้ำลายแตกไปพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันนี่เดี๋ยวเบิ่งเมลาเสียบเป็นยังไงครับผมมาบ่อะไรดอกจวดครับพี่เดี๋ยวบ้าเหลืองน้ำจิ้มกับข้าวน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเอาหนวดมันกันขออยากใส่มือนะครับได้พี่น้องพริกคักดีพี่น้องเอ้ยเบิ้งตัวนะครับคุณตัวใหญ่กว่าเอาเขาตัดตั้งหัวก่อนพี่น้องน้องคากรีพี่น้องเสียบจัดจานในจานนี้เลยครับผมผมเพียนเอาการพี่น้องเอ้ย
นวดครับหนวดปลาหมึกพี่น้องว้าเผ็ดกับพี่น้องมือนี่กับเมนูหมึกหนึ่งมะนาวกับจีดจาดชีสจัดได้ใจกันไว้พี่น้องเอ้ยเช่นเดิมเช่นเคยครับป้าเหลือมกะหรี่ขอลาไปก่อนครับแต่ว่าก่อนนอกจากกันครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับสไครต์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าเหลือมครับผมขอบคุณคนดีเข้ามารับชมคลิปป้าเหลือมครับและขอบคุณคนดีกำลังทีที่เข้ามารับชมคลิปป้าเหลือมครับผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้กินบ่ทุกภาพก็ขอโทษขอไปครับอันกินบ่เบิดกับบ่ได้ถิ่มเลยครับพี่น้องครับผมเฮารอชมกันว่าคลิปหน้าว่าป้าเหลือมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับผมคลิปนี้แซ่บร้ายครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม